พยัญชนะไทยสวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนวันนี้เรามาเรียนกันเรื่องการออกเสียงพยัญชนะไทยพยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัวแต่จะมีหลักในการอ่านออกเสียงอย่างไรไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ 3, 2, 1, let's go! คอคนอ่านว่าคอพอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอพอละคางอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ อ่านว่ากอ กอกอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขอ ขอขวดอ่านว่า กอไก่ขอไข่อยู่ในเราขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคน คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู งูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ก็เลยตอไก่ขอไข่อยู่ในเล่าขอขวดช้อนเล่าขอควายเข้านาขอคนถึงขันขอละขันขันขอรู้ใจจ้าขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนถึงทางข้างฟ้าของูใจขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนถึงขันหันละขันข้าง